เราชอบความโค้งของแบบสัดส่วนแบบของลายเส้นซิลูเอทอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ยังใส่อยู่เลยอะน่าจะสักเกือบ 7-8 ปีแล้วอะอันนี้ก็คือแบบเป็นจุดเริ่มต้นของ The Decorumครับสวัสดีครับผมบอลจากร้าน The Decorum นะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Story Journey ของผมนะครับเพราะเนื่องจากมีคลิปของทางพี่กายเล่าไปแล้วว่าเกี่ยวกับแบบความหลงไหลในคลาสสิกเมนแวร์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะไรเนี้ยนะครับก็จริงๆเหมือนเรื่องแต่งตัวเงี้ยเหมือนทางผมก็ได้จริงๆไม่ได้มาจากคุณแม่แหละครับเพราะคุณแม่เป็นคนแบบชอบแต่งตัวแล้วผมสนิทกับคุณแม่มากก็เลยแบบตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยกับเขาบ่อยก็เลยทำให้รู้สึกชอบการแต่งตัวซึ่งแบรนด์แบบเด็กๆที่เราแบบสนใจเราชอบก็เป็นแบบใส่เกฮาวโตขึ้นมาหน่อยเข้ามหาลัยเราก็ชอบร้านพี่โบ๊ท JBB ซึ่งมันก็เหมือนแบบทำให้เรารู้สึกแบบใส่เสื้อเชิ้ตจนแบบมันทำให้เรารู้สึกเราชอบการใส่เสื้อเชิ้ตแหละกับกางเกงขายาวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นสเต็ปแรกที่แบบใกล้เคียงเข้ามาในคลาสสิกเมนแวร์แหละครับจริงๆเหมือนถ้าเกิดแบบชอบใส่แจ็คเก็ตอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงชีวิตมหาลัยแล้วประมาณแบบสักปี2ปี2ปี3อะไรเงี้ยคือเป็นช่วงที่แบบเราชอบเสื้อผ้าร้านพี่โบ๊ท JBB เขาก็จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแจ็คเก็ตแบบสไตล์แคชชวลหน่อยอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ถึงขนาดแบบฟอร์มอลมากแต่มันก็เหมือนเป็นก้าวแรกที่ทำให้เรารู้สึกเราชอบการแบบใส่แจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นสเต็ปแรกเหมือนหลายๆคนนะครับมันก็คือแบบชุดแต่งงานที่เราแบบจะใช้งานแต่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปตัดกับร้านเพื่อนชื่อร้านบอดเวย์ก็เป็นร้านเทเลอร์ของแบบช่างคนไทยเนี่ยที่เขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอดีเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเราก็เลยแบบไปตัดซึ่งมันก็แบบเราก็ชอบในการที่แบบตัดสูตรอย่างนี้เรื่อยมาอะไรเงี้ยครับเหมือนตอนนั้นก็ตัดเป็นดับเบิลเบสสีกลมนะครับเป็นผ้าก็เป็นวู120เป็น VBC ปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็เหมือนมันเป็นตัวแรกของเรามันก็เหมือนเราก็ยังแบบไม่คุ้นชินในการใส่ที่มันเป็นแบบคลาสสิกมากเหมือนแบบทางช่างคุณพ่อของป่านที่เขาเป็นช่างอย่างเงี้ยเขาจะแนะนำสูตรมันควรจะใหญ่กว่านี้ไหมกางเกงควรจะขากว้างกว่านี้ไหมแต่ตอนนั้นเรายังแบบยังไม่ชินเราก็รู้สึกเราอยากได้ขาเล็กซึ่งผมว่ามันก็เป็นแบบเรื่องปกติของลูกค้าที่มาที่ร้าน The Decorum แหละว่าแบบถ้าสมมติเพิ่งมาใส่กางเกงแนวอย่างเงี้ยเอวสูงเงี้ยทุกคนก็จะแบบมีความไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบมันจะก็ค่อยๆปรับขึ้นไปได้ว่าแบบพอโตขึ้นเราก็อยากใส่ให้มันแบบขาใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นแบบ proportion สมส่วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต่อจากอันนั้นก็ไปตัดกับฮิกาชินี่แหละครับมันก็เป็นเรื่องตลกที่แบบมันเหมือนตอนนั้นแบบคนตัดสูตรแบบกับช่างต่างประเทศเงี้ยมันน้อยมากเลยในเมืองไทยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไปเห็น IG พี่กายเนี่ยแหละเคยไปตัดกับช่างคนนี้ที่ญี่ปุ่นซึ่งเรากำลังดูอยู่เราก็เลยคุยกันว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมอะไรเงี้ยแนะนำไปตัดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือแบบเป็นจุดเริ่มต้นของ The Decorum เป็นการคุยกันใน IG ครับยังไม่เยอะมากหรอก จำไม่ได้ครับ ยังมีได้เรื่อยๆจริงๆถ้าเกิดเทียบกับพี่กายอย่างเงี้ยทางผมก็จะชอบสูตรที่มันเป็นแบบแคชชวลกว่าซัมเมอร์สูตรมากกว่าเหมือนชอบใส่สูตรลินินสูตรคอตตอนหรือจะเป็นคอดูลอยหรือแบบเป็นแจ็คเก็ตกับกางเกงแบบตัวอื่นมากกว่าอย่างพี่กายเขาจะมาแบบดับเบิลเวสเป็นแบบพินสไตล์อะไรเงี้ยคือทางผมกับพี่กายก็จริงๆคลาสสิกเมนแวร์เหมือนกันแต่ก็สไตล์ก็จะต่างกันอะไรเงี้ยพอเราเป็นสเต็ปจากแบบโตขึ้นมาจาก JBB แล้วเราก็เหมือนเราไปเจอร้านเดียวมอรี่ที่ฮ่องกงเงี้ยครับเหมือนเรารู้สึกแบบกลายเป็นว่ามันทำให้เรารู้สึกการใส่สูทที่มันแบบยาวใส่กางเกงที่มันแบบขากว้างหรือแบบใส่ไทอะไรเงี้ยมันการที่สูทมันสมส่วนมันไม่ได้ทำให้แบบดูแก่หรือดูเชยเลยอ่ะมันก็ดูสมาร์ทดูเท่ได้อะไรเงี้ยคือจริงๆมันอยู่ที่แบบคอนสตรักชั่นของมันมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกันที่แบบเราไปเจอร้านเดียวมอรี่แล้วอลันเขาแนะนำคุยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนทำให้เราแบบจริงๆเขาเหมือนแบบเปิดโลกคลาสสิกเมนแวร์ของเราอะไรเงี้ยคือมันก็ทำให้ผมแบบรู้สึกแบบเราหลงไหลกับมันมากยิ่งขึ้นซึ่ง
ถ้าเกิดสูตรอิตาเลียนที่แบบเราตัดก็คือริเวลาโน่นี่แหละแต่ก่อนที่เราจะตัดตัวแรกเนี่ยมันตอนแบบ 7-8 ปีที่แล้วแบบเรายังเป็นเด็กอ่ะเรารู้จักแบรนด์นี้แล้วแหละแต่เราแบบเฮ้ยโหมันยังแบบเกินงบเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็เป็นเด็กเราก็แบบไปฟอร์เรนเราก็ไปแบบไปวิสิตร้านเขาอย่างเงี้ยก็คือแบบเราได้แค่แบบไปดูร้านเขาไปแบบซื้อของแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆแบบพ็อกเก็ตสแควร์เน็กไทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกว่าจะได้แบบกลับมาตัดจริงๆก็น่าจะแบบเมื่อตอนแบบสัก4 ปีที่แล้วที่แบบเราพร้อมแล้วที่จะตัดสูตรแบบราคาเท่านี้อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นที่แบบเรารู้สึกเราชอบริเวลาโน่เพราะแบบเราเคยลองของแบบนาโปลีอย่างเงี้ยเป็นแบบโอราซิโอเราก็รู้สึกว่าแบบมันซอฟต์เทเลอริงแหละแต่ว่ามันมีความแคชชวลอะแต่ว่าริเวลาโน่เนี่ยพี่บอลรู้สึกว่าแบบคือตัวเสื้อมันเบาแล้วก็แบบแต่มันยังแบบใส่ออกมาแม่งดูเอลิแกนต์อยู่อะซึ่งเรารู้สึกแบบเราชอบความโค้งของแบบสัดส่วนแบบของลายเส้นซิลูเอทอะไรเงี้ยซึ่งแบบเหมือนมันก็คือแบบสไตล์ของฟลอเรนทีนแบบสูตรที่เรามันดูแบบเราชอบแบบซิลูเอทแบบนี้อะไรเงี้ยเราดูจากแบบเดียมอลลี่แหละเราเป็นลูกค้าเราก็รู้สึกแบบตอนนั้นรู้จักแบบริเวลาโน่เราก็รู้สึกอยากลองตัดสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนจะได้ตัดก็คือแบบก่อนจะเปิดร้านเดคอลัมเนี่ยแหละครับก็สุดท้ายมันก็แบบได้มีโอกาสกลับมาแบบตัดริเวลาโน่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแบบเหมือนที่เราหยุดตัดริเวลาโน่ไปเพราะเราก็ทำร้านของเราด้วยอะไรเงี้ยที่เมืองไทยซึ่งเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสเป็นพาร์ทเนอร์กับริเวลาโน่เราก็แบบได้ตัดสูตรของแบบพาร์ทเนอร์เราอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้เราสามารถแบบเราเป็นพาร์ทเนอร์กับริเวลาโน่ที่เดอะเดคอลัมสิงคโปร์แล้วเงี้ยมันก็เหมือนเราได้กลับมาตัดสูตรริเวลาโน่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็คงแบบอาจจะเป็นวินโดว์เพนแจ็คเก็ตหรือเป็นลีนินแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกเราน่าจะเป็นคาเวนดิชของคอคเกตแอนด์โจนเป็นหนังกับสีน้ำตาลซึ่งตอนนี้ก็ยังใส่อยู่เลยอ่ะน่าจะสักเกือบ 7-8 ปีแล้วอ่ะก็ยังแบบชอบมันอยู่เลยนะแบบเป็นหนังกับสีน้ำตาลซึ่งแบบเรารู้สึกมันใส่กับยีนก็ได้ใส่กับกางเกงสแลกก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันคุ้มค่ามากเหมือนก็เมื่อก่อนเราไปฮ่องกงอ่ะมันก็จะมีร้านที่เป็นแบบขายแบบรวมๆรองเท้าหลายๆแบรนด์เหมือนคล้ายๆเดอะเดคอลัมเราเนี่ยแหละเขาก็มีแบบคอคเกตแอนด์โจนมีแบบเอ็ดเวิร์ดกรีนมีอัลเดนอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเราลองแล้วรู้สึกว่าแบบตัวคาเวนดิชเนี่ยมันใส่แล้วเรารู้สึกแบบเข้ากับรูปเท้าเราใส่สบายอะไรเงี้ยตอนนั้นเหมือนแบบจะซื้อเราคงแบบไม่ได้ซื้อหลายคู่มันยังเป็นเด็กอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบคู่นี้เป็นคู่ที่แบบเราแบบใส่แบบได้หลายโอกาสถ้าเกิดตอนนี้เป็นคู่ที่แบบชอบแล้วแบบชอบแล้วรู้สึกแบบประทับใจเลยก็น่าจะเป็นแบบเป็นออกฟอร์ดของโยเฮฟุกุดะมันเป็นรองเท้าที่เราตอนเราดูอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเรียวมากเลยอ่ะมันดูน่าจะแบบแคบหรือแบบใส่ไม่สบายอ่ะแต่แบบเหมือนพอเราลอง Ready to Wear เขาแบบไซส์เดียวกับแบบ CJ เลยนะ 6E อะไรเงี้ยมันก็ใส่แบบพอดีเท้าเราเลยแล้วแบบด้านบนของแบบแวมมันก็แบบเรียบเสมอกับเท้าเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็ใส่สบายด้วยทั้งที่แบบดูจากภายนอกแล้วมันดูแบบมันเอวเล็กมันดูคลอดมากอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบเป็นคู่ที่แบบประทับใจมากของแบบโยเฮฟุกุดะซึ่งเราก็ไม่ได้สั่งตัดเป็นบีสโปกนะเพราะมันต้องรอตั้ง2 ปีอะไรเงี้ยแต่เราก็อาจจะโชคดีที่เราเป็นแบบหน้าเท้าไม่ได้กว้างมากแล้วมันก็ใส่พอดีกับแบบตัว Ready to Wear เขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบรองเท้าแบบที่ผมแนะนำนะผมว่าผมแบบก็ยังแนะนำเป็นตัวแบบคาร์บินดิตของ Crockett & Jones นะเป็นหนังกลับสีน้ำตาลเนี่ยแหละซึ่งผมว่าผมตัดสินใจไม่ผิดนะผมรู้สึกว่ามันแบบใส่ได้บ่อยใส่ได้หลายโอกาสจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าเผลอๆมันใส่ได้บ่อยมากกว่าตัวหนังคาร์บด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบถ้าเกิดสิ่งที่จะแนะนำแบบคนที่แบบเริ่มเข้ามานั่นจริงๆผมแบบบางทีผมอาจจะรู้สึกว่าแบบเราไม่ต้องแบบจ่ายอะไรกันแบบครั้งเดียวมาแบบแพงๆไปเลยอะไรเงี้ยเพราะเรายังไม่รู้หรอกว่าแบบสุดท้ายแล้วสไตล์เรามันจะไปจบหรือแบบไปชอบที่ตรงไหนอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อถ้าเราเริ่มอย่างเงี้ยเราก็ควรจะแบบเริ่มจากราคาที่มันแบบย่อมเยาก่อนก็ได้อะไรเงี้ยฟูกาชินหรืออะไรที่มันค้นหาตัวเองไปก่อนอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบไปจ่ายแบบสูตรตัดทีนึงแบบเริ่มแบบเป็นแสนอะไรเงี้ยเผลอๆเราเริ่มจากสูตร Ready to Wear ก็ได้ซึ่งมันแบบ
ในทุกวัยดีๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็ดีพอแล้วอ่ะซึ่งพูดตรงๆหลังๆทางอย่างพี่บอลเองเนี้ยก็สูตรเป็น made to measure จากพี่กาชิก็เยอะนะเพราะว่าแบบสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าแบบอย่างเงี้ยมันคือ good enough สำหรับเราแล้วแฮปปี้แบบที่จะใส่กับมันอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบตัดแต่แบบแพงๆก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปแบบซีเรียสอะไรกับมันขนาดนั้นอะไรเงี้ยใส่ใจกับการแบบใส่ถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแต่งตัวผมว่าแบบเวลาเราแต่งตัวแบบเป็นคลาสสิกเมนแวร์แบบเนี้ยมีแจ็คเก็ตมีกางเกงสแลกผมว่าแบบใส่ถุงเท้าทุกครั้งอย่างเงี้ยผมว่ามันจะดูแบบพิเศษขึ้นอ่ะเวลามองเข้ามาแบบกางเกงเราสีนี้เราก็ควรจะเลือกถุงเท้าสีนี้อะไรเงี้ยเพิ่มความสนุกเพิ่มอะไรเงี้ยผมว่าแบบถ้าเกิดเอาชัวร์ก็ถุงเท้ากลมเลยก็ได้นะแบบความยาวก็เป็นนีซ็อกก็ได้จะได้แบบใส่แล้วมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะย่นลงมาอะไรเงี้ยต้องคอยดึงผมว่าแบบสำหรับผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมว่าแบบถุงเท้าก็เป็นอะไรที่มันทำให้คอมพลีทลุคที่ดีเพราะวันนี้ก็สิ่งที่เล่าไปทั้งหมดก็เหมือนเป็นการเดินทางของตัวผมด้วยนะครับแล้วก็อาจจะแบบมีทิปเล็กๆน้อยๆสำหรับแบบเพื่อนๆที่รับฟังนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับฝากร้าน The Decorum ไว้ด้วยนะครับ